So there's a lot of variation, even within a biblical kind. You would have looked at these two and said, different species, but they're the same species. ครับเราเห็นว่ามันมีชนิดเดียวกันเพียงแต่ว่าสายพันธุ์มันนั้นแตกต่างกันนะครับ What about chickens? You know what chickens are, right? ครับเรารู้ใช่ไหมไก่คืออะไร I like to eat chicken. I don't care what kind of chicken it is. ไม่รู้ว่าเรานครปฐมมีไก่หน้าตาเป็นไงนะครับเพราะว่าก็คุณเลือกไก่กันนะครับ Now, I'm going to say this and then I may have to repeat it, but I think this is an important point. When we consider a biblical kind, like chickens or dogs or cats, เมื่อเราพูดถึงชนิดตามชนิดที่พระคัมภีร์อธิบายนะครับเช่นชนิดของไก่ชนิดของหมานะครับ God created organisms to be so similar. In other words, many organisms around the planet, if you look, they have similar structures. So they are similar. He created them to be similar. นะครับเมื่อเราดูสัตว์ชนิดต่างๆนะครับมันจะมีบางส่วนที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับแน่นอนครับนั่นเป็นการสร้างของพระเจ้าที่ให้มันมีลักษณะที่คล้ายกันด้วย And because all organisms have some similarities, that proves that there's only one God. นะครับเมื่อเราเห็นความคล้ายกันในสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าต้องมีผู้สร้างเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Because if there were many gods, this God would create organisms different from this God and different from this God. หากมีพระเจ้าหลายองค์ก็คงมีการสร้างในหลายรูปแบบซึ่งมีความแตกต่างกันครับ But all organisms have similarities, which shows that there's one God that created them. แต่เนื่องจากความคล้ายนะครับทำให้เราเห็นว่าต้องมีหนึ่งเดียวที่เป็นผู้ที่สร้างสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นมา But yet, organisms are so different that proves that evolution could not possibly have produced all of the differences. นะครับแต่เนื่องจากมันมีหลายชนิดนะครับทำให้เราเข้าใจว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ทฤษฎีวิวัฒนาการจะเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดบนโลกนี้ So again, what has science and DNA, and I would say the Bible as well, what has that proven? นะครับทีนี้มาพูดถึงวิทยาศาสตร์และ DNA พิสูจน์ให้เราเห็นอะไร Dogs are dogs. แน่นอนครับสุนัขก็ต้องออกลูกเป็นสุนัขนะครับ Cats are cats. แมวก็ต้องออกลูกเป็นแมวใช่ไหมครับ Frogs are frogs. กบก็ออกลูกเป็นกบใช่ไหมครับ Bears are bears. หมีครับหมีก็ออกลูกเป็นหมีใช่ไหม And I'll add this one in there. Humans are humans. นะครับซึ่งคนก็ต้องมีลูกเป็นคนนะครับ Sometimes people believe that they kid monkey. Oh no, not true. บอกอาจารย์ว่าพ่อแม่ของเรานะครับคิดว่าเราเป็นลิงบางครั้งนะครับแต่บอกอ๋อนั่นไม่จริงนะครับเขามีลูกเป็นคนนี่แหละ I'm going to test you. Watch, look up on the screen. I'm going to test you. อาจารย์จะทดสอบ Here's the test. เป็นการทดสอบเราในห้องนี้นะครับ I'm going to show you some organisms they just discovered. They just recently discovered these new organisms. นะครับมีการค้นพบสัตว์ชนิดใหม่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแสดงให้ดูว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไร Here they are. นี่คือสัตว์ชนิดใหม่ You haven't seen these in the news? ใครเคยเห็นสัตว์พวกนี้บ้างไม่ได้เกิดมา What about these? พวกนี้บ้างเคยเห็นไหม You haven't seen these? ไม่เคยเห็นเลยอะครับ Alright, see? You know that these organisms do not actually exist because you know what a biblical kind is. แน่นอนครับเรารู้ได้เลยว่าไม่เป็นความจริงนะครับไม่เคยเห็นแถวไหนด้วยเพราะว่าสติปัญญาแล้วก็สมองของเรานะครับเข้าใจว่าสัตว์แต่ละชนิดมันมีชนิดของมันเองโดยเฉพาะนะครับมันไม่ได้มาผสมกันแบบนี้แน่นอน Somebody had fun with Photoshop. Maybe you guys can do the same. ใครที่เก่งเรื่อง Photoshop นะครับก็อาจจะทำแบบนี้ได้นะครับเอาภาพมาผสมกันนะครับ So let's go back to Charles Darwin just for a moment. ทีนี้กลับไปพูดถึงสมมติฐานของดาร์วินกันลืมไปแล้วยาวเหลือเกินจริงนักวิทยาศาสตร์เขาจะพูดอะไรยากๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเซาซีเขาอะที่ว่าอุ้ยเทพอะเทพแต่ไม่เข้าใจหรอกต้องยอมรับว่าเขาเทพแต่ไม่เข้าใจ I explain to them that scientists like to make some hard work They do. Do organisms change? You know the answer to this? นะครับมาดูกันว่าคำตอบสำหรับสมมติฐานที่2คืออะไร
So when Charles Darwin said organisms change, was he right or wrong? เมื่อชาร์ลส์ ดาร์วินบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไป he said change When he said that organisms change, was he correct or incorrect? เมื่อชาร์ลส์ ดาร์วินบอกว่าสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นสู่รุ่นถูกต้องไหมครับถูกไหมสิ่งมี Correct. He ถู was กต้องค right. รับแน่นอนครับชาร์ลส์ ดาร์วินพูดถูก But when he said that the Bible spoke of God creating every single modern day species, was he correct or incorrect? แต่ในสมมุติฐานแรกของเขาบอกว่าพระคัมภีร์สอนให้เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตถูกสร้างขึ้นในลักษณะเดียวกับที่เราเห็นในปัจจุบันเขาบอกว่าพระเจ้าสร้างสิ่งมีชีวิตปัจจุบันด้วยชนิดในปัจจุบันด้วยอันนี้ถูกต้องไหม He wasn't correct. Right? No ถูก So when Darwin looked at the finches, the birds, what he was actually looking at was variation within a biblical kind, not evolution. นะครับดังนั้นเมื่อชาร์ลส์ ดาร์วินเขาพูดถึงนกฟินช์นะครับที่เขาบอกว่าปากมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้กำลังอธิบายว่าพระคัมภีร์ได้อธิบายว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ขึ้นมา1ชนิดแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในสายพันธุ์ของมัน So what we see is that change can come from variation that God placed into the biblical kind. ครับดังนั้นเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นตามลักษณะความต่างทางสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด Now I think you guys have heard of mutations, correct? Mutations. มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับการกลายพันธุ์บ้างจากมะขามหวานกลายเป็นมะขามเปรี้ยวอย่างนี้จากคนกลายเป็นวูเวอรีนอย่างนี้ Mutations? No? กลายพันธุ์เคยได้ยินไหมคำนี้กลายพันธุ์ Okay, when inside your cells, when there's a mistake, like the DNA makes a mistake, we call that a mutation. นะครับเมื่อมีความผิดปกติทาง DNA สิ่งนี้แหละที่เขาเรียกว่าการกลายพันธุ์มีความผิดปกติไปนะครับ Now mutations don't make you into an X-Men. นะครับการกลายพันธุ์ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเหนือคนอย่างพวกยอดมนุษย์ใน X-Men นะครับ It's not possible. เป็นไม่ได้ครับเป็นไม่ได้ Actually, mutations are not good things. ซึ่งความจริงครับการกลายพันธุ์ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับไม่เป็นผลดีสำหรับสิ่งมีชีวิต So really, you don't want mutations to happen in your cells. นะครับแน่นอนเราก็ไม่อยากจะให้ร่างกายของเรากลายพันธุ์ใช่ไหมครับ Only in the movies are mutations good things. เฉพาะในหนังเท่านั้นที่กลายพันธุ์แล้วดูเหนือมนุษย์นะครับ Have you heard of natural selection, the process of natural selection? เคยได้ยินเรื่องการคัดสรรตามธรรมชาติไหม No. No? Okay, that's okay. ไม่เป็นไรครับ Natural selection is one of the processes that supposedly guide evolution. นะครับการคัดสรรทางธรรมชาตินะครับเป็นกระบวนการหนึ่งที่พระเจ้านะครับใช้ในการสร้างสิ่งมีชีวิต